สวัสดีครับผมแมนนะครับเป็นแมนเบครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงรองเท้าสนิเกอร์โลเฟอร์ครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าแบรนด์ไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบไหนเหมาะกับใครบ้างนะฮะวันนี้ครับที่เอามาพูดถึงเป็น4คู่ที่ผมซื้อมาใช้งานเองจริงๆก็จะเป็นรีวิวจากประสบการณ์จริงๆเลยฮะว่าแต่ละคู่แต่ละรุ่นเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจตรงไหนบ้างนะฮะอย่างที่รู้กันฮะว่าตอนนี้เทรนด์รองเท้าสนิเกอร์ถูกรองเท้าโลเฟอร์เนาะมาแย่งพื้นที่ไปค่อนข้างเยอะทำให้แบรนด์สนิเกอร์ต่างๆครับก็เลยออกมาทำสนิเกอร์โลเฟอร์เพื่อมาแย่งชิงพื้นที่ของตลาดโดยแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์เนาะแล้วก็มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้เจอกับรองเท้าแบรนด์อะไรบ้างเริ่มแรกผมเคยมีรีวิวเต็มไปแล้วก็เป็นตัวนี้เลย Vans Skate Loafer ตัวต่อมาอันนี้เป็น Mizuno ครับ Wave Prophecy Mock อันนี้ก็มีรีวิวในรวมรองเท้า Mizuno ไปแล้วเช่นกันฮะคู่นี้ทำเป็นคลิปสั้นเนาะเป็น Hoka Speed Loafer ครับแล้วก็แน่นอนฮะตัวที่เรียกได้ว่าจุดประเด็นแล้วกัน ตัวจุดประเด็นของรองเท้า Sneaker Loafer ครับที่ทำให้หลายๆคนเนาะสนใจแล้วก็หลายๆแบรนด์มาทำเช่นกันฮะนั่นก็คือNew Balance นี่ฮะ 1906L 4 รุ่น 4 แบรนด์ไม่ซ้ำเลยจริงๆก็ยังมีอีกหลายแบรนด์เลยเนาะที่เขาทำออกมาแต่ก็ผมยังไม่ได้ซื้อด้วยอาจจะยังไม่ได้เข้าไทยนะฮะเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีเนาะวันนี้จะเอา4คู่นี้เป็นหลักก่อนโดยผมก็จะเน้นหลักๆแล้วกัน2เรื่องก็คือ1เรื่องของการใช้งานการใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างเหมาะกับการเดินการยืนการวิ่งใดๆมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของดีไซน์เนาะการแต่งตัวแบรนด์ไหนเจ้าไหนเนี่ยจะทำดีไซน์ออกมาได้โอเคใส่แต่งตัวได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของไซซิ่งด้วยเนาะแต่ละคู่เนี่ยก็จะไซส์ไม่เท่ากันเนาะที่ผมดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาไล่กันไปทีละคู่กันครับผมโดยจะเริ่มจากเรียงจากราคาแล้วกันราคาที่ถูกที่สุดไปราคาคู่ที่แพงที่สุดฮะจะได้เห็นความแตกต่างของเรื่องราคาชัดเจนด้วยโอเคแน่นอนฮะคู่ที่ถูกที่สุดเลยจับต้องง่ายที่สุดในประเภทรองเท้าสนิเกอร์โลเฟอร์ครับนั่นก็คือรองเท้าคู่นี้ฮะ Vans Skate Loafer อันนี้ผมก็ได้มาตั้งแต่ที่เข้าไทยล็อตแรกเลยครับสีเขาจะเป็นสีชื่อว่า Dark Forest ครับซึ่งตรงสีเข้มเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเนาะไม่ได้สีดำนะฮะแต่ล่าสุดผมเห็นเขามีออกสีดำออกมาแล้วนะใครที่ชอบก็ลองไปดูกันได้แล้วก็ออกมาหลายสีแล้วมากๆครับอันนี้เป็นดรอปแรกเลยฮะที่เข้าไทยราคาก็อยู่ที่ 3,400 บาทครับเริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนเลยเรื่องไซส์คู่นี้ผมใส่ 8.5 US ครับปกติผมจะใส่ 8 ถึง 8.5 ซึ่งการใส่ 8.5 เนี่ยหมายความว่าตัวหน้าเท้าฮะมันจะเริ่มบีบถ้าใส่ 8 เนี่ยมันจะค่อนข้างฟิตกันไปก็เลยใส่เป็น 8.5 เรื่องดีไซน์ก็เป็นทรงเพนนีโลเฟอร์ทรงแบบเบสิกไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะฮะที่เป็นจุดเด่นของแวนเนี่ยก็คือตัวพื้นครับพื้นเนี่ยเขาคือรองเท้าแวนที่เราคุ้นเคยกันเลยเนี่ยที่เป็นพื้นยางแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังที่เขาจะมีแท็กป้ายของ Vans เนี่ยฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Vans ก็ยังอยู่ครบรวมไปถึงตัวป้ายด้านข้างนี่ฮะที่เป็นลายตารางหมากรุกตัววัสดุครับทำมาจากหนังแท้นะฮะที่ผมเคยไปหามาแล้วก็ตัวพื้นจะเป็นตัวป๊อปคุชที่มันจะมีความนุ่มกว่าพื้นของ Vans รุ่นทั่วๆไปนะฮะเขาจะมีบุฟองแนมที่มันหนาขึ้นมาอันนี้ด้วยความที่มันเป็นทรงเป็นแบบโลเฟอร์ที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วการแต่งตัวผมว่ามันก็เลยค่อนข้างง่ายคนใส่โลเฟอร์แบบไหนเนี่ยเราก็เอาคู่นี้ใส่แทนได้เลยแล้วก็ใส่สบายกว่าโลเฟอร์แน่นอนฮะเพราะว่ามันยังมีความเป็นสนิเกอร์อยู่เนาะความแบบนุ่มของโฟมด้านในการยืดขยายอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าเขาน่าจะดีไซน์ออกมาเนี่ยให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างลุยได้ประมาณนึงเพราะว่าชื่อรองเท้าครับเขาเป็นสเก็ตโลเฟอร์เลยนะก็คือใส่เล่นสเก็ตได้คู่นี้ผมเคยยกให้เป็นรองเท้าที่ผมชอบที่สุดของปีที่แล้วนะฮะมาปีนี้ผมก็มีได้ใส่บ้างบางทีก็ใส่ไปงานแต่งอะไรอย่างงี้ก็มีใส่กับสูทก็ได้ใส่กับสตรีทก็ได้ถือว่าแต่งตัวได้ค่อนข้างโอเคราคาจับต้องง่ายฮะส่วนการสวมใส่เนี่ยใส่เดินนานๆผมว่าอาจจะไม่ได้เหมาะมากขนาดนั้นเนาะเพราะว่ารองเท้าแวนอย่างที่ทราบกันฮะมันอาจจะไม่ได้มีซัพพอร์ตเท่าตัวรุ่นอื่นๆแต่ถ้าเกิดใส่เรื่องการยืนอะไรเงี้ยผมว่าก็พอได้เพราะว่าพื้นเขาค่อนข้างแบนเรียบไปกับพื้นเลยเนาะการยืนมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆในนี้นะฮะที่พื้นมันจะมีความโค้งมีความอะไรเงี้ยเวลายืนมันจะมีโยกๆเยกๆนิดนึงส่วนของแวนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเดินใช้ชีวิตประจำวันวันนึงได้เนาะไม่มีปัญหาใส่แบบไปกินข้าวไปเดินห้างทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบไม่ได้เอ็กตรีมมากอย่างเช่นไปวิ่งหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะอันนี้ผมว่าใส่ได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็อยู่เท้าด้วยใส่ง่ายฮะเขาดีไซน์มาค่อนข้างโอเคเนี่ยตรงส้นตรงขอบตัวเนี้ยเขามีแบบเป็นเนินๆเนาะทำให้เดินเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบจะหลุดอะไรเงี้ยเนาะใส่แล้วก็เดินค่อนข้างมั่นใจวัสดุอะไรก็ค่อนข้างโอเคครับเนาะก็เป็นหนังนิ่มๆดีไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งอะไรจนเกินไปจะมีแค่เรื่องของหน้าเท้านี่แหละที่มันจะค่อนข้างแคบนะฮะอันนี้ก็ไปลองกันดูบางคนก็ใส่ตรงไซส์แต่ว่าผมใส่เผื่อขึ้นมาอีกครึ่งไซส์ก็จะค่อนข้างโอเคเห็นมีสีออกมาใหม่เยอะขึ้นแล้วก็ของก็มีมากขึ้นนะครับผมว่า
ที่ช็อปแวนส์น่าจะมีให้ลองกันง่ายมากขึ้นเนาะหลังจากปีที่แล้วมันขาดตลาดเนาะของหาซื้อไม่ได้แต่ตอนนี้ผมเห็นมีเพียบแล้วเนาะสำหรับตัวแวนสเกลโลเฟอร์ฮะลองไปดูกันได้ครับผมโอเคครับมาที่รุ่นต่อไปเนาะราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งฮะนั่นก็คือเจ้านี้เลย New Balance 1906L ครับ L ก็คือคำว่าโลเฟอร์เนี่ยแหละ1906ก็คือตัวรองเท้ารุ่นคลาสสิกของแบรนด์ครับที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเขาดึงดีไซน์จากตัวนั้นนะฮะมาทำเป็นโลเฟอร์เลยตรงส้นเท้าเนาะพวกลวดลายต่างๆเนี่ยมันมาจากตัว1906เลยเสียดายว่าผมมีอยู่คู่หนึ่ง1906แต่ว่าผมขายไปแล้วไม่ได้มีให้เทียบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันคือเขาเอาดีไซน์จากรุ่นนั้นครับทั้งพื้นต่างๆลวดลายต่างๆอะไรเงี้ยดึงมาเลยเข้าไทยก็มีหลายสีมากๆตัวเนี้ยเข้าไปประมาณช่วงกลางปีนะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งผมคิดว่าสีเนี้ยเป็นสีหนึ่งที่สวยที่สุดเลยที่เขาทำออกมานะฮะผมชอบสีนี้ที่สุดเลยก็เลยโดนสีนี้มาฮะราคาก็จะอยู่ที่ 6,000 บาทแพงกว่าเจ้าตัวแวนส์ก็เกือบเท่าตัวเลยเนาะตัวนี้มันประมาณ 3,000 นิดๆตัวนี้มัน 6,000 มาในเรื่องของไซส์กันก่อนเลยไซส์ตัวนี้ฮะมันเหมือนจะเล็กแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องเผื่อไซส์ผมสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยอันนี้ผมใส่8 US ตรงไซส์นะฮะสำหรับ 1906L เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นี่ฮะดีเทลจะมีตัว N โลโก้ของ New Balance ส่วนเนี่ยพวกลายต่างๆด้านหน้าตัวพื้นนะฮะมาจากตัว 1906 ตรงพื้นนี่ฮะเขาจะมีบอกเป็นชื่อรุ่นนะฮะ 1906L ทรงเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีความล้ำๆเนาะผสมความเป็น New Balance 1906 ที่เป็นรองเท้าแบบ running shoe มาผสมกับความเป็นรองเท้า loaferทรงก็จะคล้ายๆกับตัวแวนส์นะฮะแค่เขาเอาดีเทลของความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์เนี่ยมาใส่ของแวนเนี่ยเขาก็จะเรียบๆเนาะใส่ป้ายข้างๆข้างหลังอะไรไปแล้วก็พื้นเป็นรองเท้าสเก็ตส่วนอันนี้ก็เป็นรองเท้า1906การซัพพอร์ตเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงกว่าตัวแวนส์นะฮะเขาก็จะใช้ตัวเทคโนโลยีเดียวกับ 1906 เลยถ้าใครเคยใส่ New Balance 1906อ่ะผมคิดว่าน่าจะปรับตัวกับคู่นี้ได้ไม่ยากนักนะฮะเป็นรุ่นที่ใส่ง่ายอยู่นะไม่ได้ใส่ยากเท่าไหร่แต่ว่าจะมีข้อสังเกตนิดนึงผมเวลาใส่คู่นี้ฮะจะมีปัญหานิดนึงคือตรงเนี่ยตรงส้นเนี่ยฮะมันค่อนข้างเรียบเนาะช่วงบริเวณนี้ฮะทำให้เวลาเดินครับมันเหมือนรองเท้าอ่ะมันจะหลุดอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ใส่ตรงไซส์แล้วนะฮะข้างในมันค่อนข้างมีพื้นที่แบบโปร่งดีอันนี้ไม่บีบหน้าเท้าไม่อะไรเลยแต่ว่าเดินแล้วมันจะหลุดส้นจริงๆเดินมันก็ไม่หลุดหรอกแต่แค่ความรู้สึกมันแบบมันจะหลุดอยู่บ่อยๆทำให้แบบมันมีอาการเกรงเท้านิดนึงแล้วก็คอยระแวงครับต้องใส่ไปสักพักถึงชินว่ามันไม่หลุดหรอกก็เดินไปเถอะอะไรเงี้ยเป็นปัญหาที่ต้องปรับตัวนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่จะใส่เจ้า New Balance ดีไซน์ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคเนาะเขาก็ดึงความเป็นเอกลักษณ์ของ New Balance ออกมาได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าเรื่องของสีแล้วกันผมว่าสีที่เขาออกมาก็ต้องแล้วแต่เทสของแต่ละคนเลยฮะไปเลือกดูว่าชอบสีแบบไหนแต่ผมรู้สึกว่าสีที่เขาออกมาแรกๆเนี่ยจะสวยและส่วนที่ออกมาหลังๆอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเอากลับมาทำไปแหละพวกสีคลาสสิกอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยังปล่อยออกมาไม่ได้เยอะครับตัว 1906L เนาะเหมือนเขาทำมาแบบทดลองตลาดลองมาดูว่าคนจะสนใจมากน้อยแค่ไหนแล้วเขาก็ค่อยๆผลิตออกมาเนาะจริงๆมันก็เป็นกลยุทธ์เดียวกันทุกแบรนด์เลยที่ทำรองเท้าสนิเกอร์โลเฟอร์ช่วงแรกก็จะค่อนข้างลิมิเต็ดนิดนึงแต่ผมคิดว่าพอถ้าฟีดแบ็กมาดีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงผลิตเพิ่มออกมาอีกเพราะว่าอย่างแวนส์เนี่ยปีที่แล้วก็โซเอาไปแล้วทีนึงแล้วช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเติมสต็อกรวมไปถึง 1906L เช่นกันเนาะปีที่แล้วก็หายากมากๆเลยแล้วก็จะมีเรื่องของวัสดุด้วยเรื่องของหน้าผ้าของรองเท้าเนาะอันนี้มันจะออกเป็นแบบหนังกลับซึ่งมันจะมีแบบเป็นหนังแบบเงาก็มีนะฮะซึ่งผมว่าการใช้งานมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะเพราะว่าหนังกลับมันจะมีความนิ่มกว่าเนาะส่วนพวกหนังเงามันจะมีความแข็งอาจจะต้องใช้เวลาในการจูนกับเท้าเราสักพักหนึ่งเรื่องการแต่งตัวผมว่าค่อนข้างง่ายเนาะคล้ายๆตัวของ Vans เลยเพราะว่าเขาเป็นทรงค่อนข้างเป็นมาตรฐานไม่ได้เป็นทรงที่แบบว่าใส่ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า New Balance 1906L นะฮะต่อมา2คู่นี้คู่ไหนแพงกว่าโอเคถัดมาที่คู่นี้ฮะก็จะราคาขยับขึ้นมาหน่อยจาก 6,000 เนาะอันนี้มาเป็น 6,990 ครับก็ประมาณ 7,000 แพงขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 บาทสำหรับ Hoka Speed Loafer ครับผมอันนี้เริ่มจะมีความแบบว่าล้ำขึ้นมาหน่อยแหละตัวรูปทรงนะจริงๆมันก็เป็นโลเฟอร์นี่แหละแต่ว่าตัวพื้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบหนามากๆเพราะว่าเขาเอาพื้นของรองเท้าเทรลครับรุ่น Speed Ghost เนาะของทาง Hoka ฮะมาใส่เป็นพื้นเลยแล้วก็พื้นเป็นไวแบรมด้วยฮะมันก็จะมีความแบบลุยทนได้หน่อยแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นโลเฟอร์แล้วก็จะมีความแบบเรียบหรูอยู่ประมาณนึงที่เรื่องไซส์กันก่อนตัวนี้ผมได้มาเป็น 8.5 US ครับแต่ผมว่าจริงๆใส่ 8 ก็ได้นะแต่ตอนนั้นผมหาไซส์ 8 ไม่ได้มันเหลือแต่ 8.5 ก็เลยเอามา 8.5 ก็จะใส่ถุงเท้าหนาขึ้นมาหน่อยแต่ว่าใครที่เท้าไม่ได้บานมากผมว่าใส่ตรงไซส์น่าจะพอได้อยู่ซึ่งในส่วนของดีไซน์จะต่างกับ2รุ่นแรกที่ผมพูดถึงนิดนึงเขาจะเป็นตัว Tassel Loafer ซึ่งจะเป็น Loafer ที่มันจะมี
ผู้อยู่บนหน้ารองเท้าแบบนี้นะฮะตัวผู้เนาะซึ่งตัวผู้เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นสีออกม่วงๆหน่อยตัดกับสีน้ำตาลที่เป็นสีหลักของรองเท้าครับรวมไปถึงตรงส้นนี่ฮะเขาจะมีแซมตรงสีม่วงเข้ามาแล้วก็ขอบของรองเท้าด้านในฮะก็จะเป็นสีม่วงเช่นกันวัสดุเนี่ยมันก็จะมีหนังกลับเนาะผสมกับตัวหนังตัวอัปเปอร์ข้างบนเนี่ยฮะส่วนหนังกลับมันจะอยู่ส่วนที่เชื่อมระหว่างตัวพื้นเนี่ยฮะมันจะเป็นหนังกลับเขาก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างโอเคนะเรียบแต่ว่าดูมีดีเทลไม่ได้ดูแบบว่าเรียบจนเกินไปแล้วก็เรื่องของพื้นเนี่ยการใช้งานแน่นอนฮะพื้นไวแบรมเนาะมันค่อนข้างทนเกาะพื้นได้ค่อนข้างดีแต่ว่าการใช้งานจริงๆอ่ะเราคงไม่ใส่รองเท้าโลเฟอร์ไปลุยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเกินความจำเป็นของความเป็นโลเฟอร์ไปไหมจริงๆมันก็ได้เรื่องความเป็นเอกลักษณ์แหละเป็นทรงที่ล้ำขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งครับตัวพื้นเนี่ยมันจะมีความโค้งตัวพื้นรองเท้ามันจะไม่ได้เรียบเนาะมันจะมีความโค้งตรงช่วงส้นเนาะแล้วก็ช่วงปลายเท้าทำให้เวลายืนนานๆนะครับมันอาจจะมีอาการเมื่อยได้บ้างแล้วก็เนี่ยมันจะโค้งเคร่งอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราใส่เดินผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดยืนนานๆผมว่ามันจะเมื่อยนิดนึงเนาะแล้วก็พื้นมันมีความสูงประมาณนึงเลยฮะใส่แล้วจะตัวสูงขึ้นแบบโหน่าจะแบบ2 เซนเนาะเป็นอย่างน้อยได้เลยก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบลุยแล้วกันลุยแต่อยากได้ความแบบความเนี้ยบของความเป็นโลเฟอร์อยู่เพราะพื้นเขาเป็นพื้นของรองเท้าเทรลแน่นอนว่ามันลุยได้มากกว่าตัว New Balance แล้วก็ตัว Vans แน่นอนนะฮะแล้วก็ความดีไซน์เนาะที่เขาเอาแบบเป็นทรงโลเฟอร์ที่มีผู้แบบนี้มาใส่ก็จะแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆค่อนข้างชัดเจนก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบงานดีไซน์ไม่อยากซ้ำใครแล้วก็พื้นลุยๆหน่อยหรือใครที่แบบตัวเล็กฮะอยากเพิ่มความสูงให้ตัวเองเนาะก็รุ่นนี้น่าจะเหมาะส่วนใครที่ต้องการความแบบเป็นโลเฟอร์เบสิกดั้งเดิมอะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะมันค่อนข้างเป็นลูกผสมค่อนข้างชัดเจนฮะเรื่องการใส่แต่งตัวนะผมคิดว่าใส่กับกางเกงขายาวโอเคเลยใส่กับพวกคาร์โก้อะไรอย่างงี้ก็ได้ที่มันมีความแบบลุยๆหน่อยเดินป่าหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะได้เป็นอีกลุคหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกับแวนแล้วก็นิวบาลานซ์เนาะที่มันจะมีความเรียบร้อยความเนี้ยบอยู่ใครที่แบบแมทช์เก่งๆอยู่แล้วผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้าใครที่แบบว่าขี้เกียจมาหาชุดหากางเกงให้มันเข้ากับรองเท้าอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะต้องทำกันบ้านนิดนึงส่วนในช็อปไทยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวโลเฟอร์ตัวแรกที่เข้าช็อปไทยเช่นกันนะฮะดรอปแรกที่เป็นสีดำไม่เข้ามาเข้าเป็นตัวสีนี้ต้องสีน้ำตาลแล้วก็ตัวสีออกแบบครีมหน่อยซึ่งก็โซเอาไปแล้วเช่นกันนะฮะใครที่กำลังหาก็อาจจะต้องรอหน่อยผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงมีสีใหม่ๆเข้ามาอีกแหละถ้าเกิดมันขายจนโซเอาขนาดนี้นะฮะแล้วก็ปัญหาเรื่องการเดินหลุดส้นก็ไม่มีเนาะเขาบุข้างในแม่ตรงนี้นะฮะล็อกไว้ค่อนข้างโอเคจะมีดีเทลนิดนึงตัวแผ่นรองเนี้ยตรงนี้ฮะเขาแบบบุด้วยหนังด้วยนะข้างหน้าเนาะข้างหลังมันก็จะเป็นโฟมแต่ข้างบนเนี่ยเขาเอาแผ่นหนังมาใส่ทีเนาะมันก็จะได้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นมาระหว่างการสวมใส่คุณภาพวัสดุอะไรผมว่าก็ตามราคาเนาะราคามันก็สูงขึ้นมาประมาณนึงครับผมโอเคก็ผ่านไปอีก1รุ่นครับมากันที่คู่สุดท้ายรุ่นสุดท้ายแพงที่สุดเลยราคา 7,900 บาทนั่นก็คือนี่เลยเป็น Mizuno Wave Prophecy Mock ครับ Mock ก็คือมาจากมอคคาซินเนาะก็เป็นชื่อประเภทของรองเท้าโลเฟอร์ชนิดหนึ่งเขาก็มาทำเป็นสนิเกอร์โลเฟอร์เช่นกันฮะมิซูโน่ซึ่งเนี้ยผมมีรีวิวในคลิปมิซูโน่เต็มไปแล้วก็จะมาพูดถึงจุดเด่นแบบกระชับอีกทีแล้วกันนะฮะก็เวฟโพรเฟซี่เนี่ยมันเป็นตัวท็อปอยู่แล้วของทางมิซูโน่ซึ่งจุดเด่นเขาอยู่ที่พื้นรองเท้าเนี่ยฮะที่มันเป็นรูตรงเนี้ยเนาะตรงพื้นรองเท้ามันจะมีตัวที่เรียกว่าแผ่นเวฟครับซึ่งมันจะช่วยแบบรองรับน้ำหนักเนาะกระจายน้ำหนักรองรับการกระแทกได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็เหมือนเป็นตัวพิเศษเพราะว่าตัวเวฟโพรเฟซี่ครับเขาจะมีตัวที่เป็นทรงแบบเหมือนรองเท้าวิ่งเนาะมันมาพื้นฐานมันมาจากรองเท้าวิ่งฮะรุ่นนี้จะมีตัวนั้นที่เป็นตัวธรรมดาขายอยู่แล้วตัวเนี้ยเขาเอารองเท้ามอคคาซินครับมาสวมกับพื้นของเวฟโพรเฟซี่อีกทีมันก็เลยออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะมาที่ไซส์กันก่อนไซส์ผมใส่ 8.5 US ข้างหน้ามีความบีบนิดนึงฮะตัวรองเท้าเหมือนจะดูใหญ่แต่ว่าข้างในมันไม่ได้กว้างมากก็ใส่เผื่อสักครึ่งไซส์ได้หรือถ้าใครแบบเท้าเล็กจริงๆผมว่าใส่ตรงไซส์ก็ยังพอได้อยู่ซึ่งสีนี้ครับเป็นชื่อสีเขาชื่อว่าวินเทจกากีโมนมันจะออกแบบกากีหน่อยตอนแรกผมเห็นสีนี้ขายแล้วก็คิดว่าจะยังไม่ซื้อคิดว่าสีมันคล้ายกับตัวรองเท้าคลาร์กตัววาลาบีนี่ฮะแต่จริงตัวคลาร์กมันจะออกสีแบบเหลืองกว่าเนาะตัวมิซูโน่ครับโพรเฟซี่บ็อกเนี่ยมันจะสีออกแบบเทาๆสีต่างกันชัดเจนอันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูเพราะว่าตอนแรกผมก็เข้าใจว่าสีมันน่าจะใกล้เคียงกันบางทีภาพแอดที่ดูเนี่ยมันดูจะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคนละโทนกันเลยฮะเนาะอันนี้มันจะเป็นสีแบบกากีออกเทาๆหน่อยด้วยซ้ำไปแต่ว่าตัวคลาร์กเนี่ยมันจะแบบเป็นเหลืองไปเลยเนาะตัวเมเปิลซูเอตก็เลยได้คู่นี้มาก็เป็นคู่ล่าสุดเลยเรื่องของดีเทลการใส่ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยพื้นตัวข้างใน
ครับมันเหมือนเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งตรงเนี้ยมันจะมีความแบบกระชับเท้าได้ค่อนข้างดีฮะใส่เข้าไปแล้วมันล็อกเท้าอยู่เลยเรื่องหลุดส้นอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนแล้วก็ใส่แต่งตัวผมว่าดูหน้าตาเหมือนจะใส่ยากนะแต่ใส่จริงอ่ะใส่ง่ายกว่าตัวโฮก้าสำหรับผมนะผมจะหาชุดใส่ค่อนข้างยากแต่กับมิซูโน่เนี่ยผมใส่ได้ง่ายกว่าใส่คาร์โก้สีดำอะไรเงี้ยก็ได้เลยการใช้งานจริงๆก็รู้สึกว่าใส่เจ้าคู่นี้บ่อยกว่าด้วยนะฮะเรื่องความซัพพอร์ตความสบายเนาะผมว่ามันค่อนข้างสบายเลยแหละด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปของมิซูโน่ฮะราคาแน่นอนว่าก็แพงที่สุดซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าเนาะคู่ละ 8,000 7,900 อ่ะผมก็ตีเป็น 8,000 ไปเลยแล้วกันแต่ว่ามันคือเทคโนโลยีตัวท็อปถ้าเทียบกับ New Balance ครับตัวท็อปมันก็จะเป็นพวก 990 ซึ่งพวกนั้นเนี่ยราคารุ่นปกติอ่ะก็เป็นหมื่นแล้วนะแล้วก็ทรงมันสวยจริงครับมันใส่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยตอนแรกผมดูแล้วแบบทรงพื้นมันเนี่ยมันดูล้ำมันน่าจะแบบใส่ยากแน่ๆแต่ใส่จริงมันใส่ง่ายมากๆเลยฮะแล้วก็ถ้าจะหาข้อตำหนิข้อเสียของมันเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องระบายอากาศซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะคู่นี้ฮะเป็นทุกรุ่นเลยของโลเฟอร์เพราะว่าที่ผมมีอ่ะมันจะเป็นแบบอัปเปอร์แบบปิดหมดเลยเนี่ยฮะตัวนี้ก็เป็นหนังกลับปิดหมดเลยซึ่งเจ้า1906เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นแบบข้างบนมันจะเป็นผ้าเมชอะไรเงี้ยมันก็มีเนาะมันก็จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีแต่ที่ผมมีเนี่ยก็เป็นหนังกลับปิดหมดเช่นกันซึ่ง4คู่นี้ผมบอกเลยว่าข้อเสียเดียวที่มีเช่นกันเลยคือเรื่องของการระบายอากาศถ้าใครจะใส่ไปเดินแบบลุยกลางแดดร้อนๆบ้านเราอะไรเงี้ยโอ้โหเท้าอับแน่นอนฮะอันนี้บอกเลยเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันให้ทุกคนได้ลองตัดสินใจดูนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับสนิเกอร์โลเฟอร์ทั้งหมดที่ผมมีครับทั้ง4คู่นี้มาสรุปอีกทีแล้วกันสำหรับใครที่บัดเจ็ตไม่ได้เยอะอยากลองรองเท้าแบบไฮบริดเนาะที่เป็นโลเฟอร์แล้วก็ทำสนิเกอร์ด้วยแน่นอนว่านี่ฮะแวนสนิเกอร์โลเฟอร์อันนี้เหมาะเลยราคาจับต้องได้ง่ายราคา 3,000 ต้นๆฮะไม่ได้สูงกว่ารองเท้าแวนปกติทั่วไปเท่าไหร่เนาะราคาใกล้เคียงส่วนรุ่นฮิตในบรรดา4รุ่นนี้ผมว่ารุ่นฮิตที่สุดก็ต้องเป็นตัวนี่ฮะ New Balance 1906L รุ่นนี้เป็นสนิเกอร์โลเฟอร์ที่ฮิตที่สุดยอดนิยมที่สุดเห็นคนใส่เยอะแล้วก็มีคนตามหาเยอะมากแม่ฮะแต่ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องแบบความทนทานต่อการแบบว่าพื้นรองเท้าที่มันรับได้มากกว่าพื้นปูนปกติพื้นถนนทั่วไปก็ต้องมานี่เลยฮะโฮก้าสปีดโลเฟอร์เพราะว่าเขาใช้พื้นจากรองเท้าเทรลฮะเอาเป็นพื้นไวแบรมด้วยแน่นอนว่าอึดถึกทนแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ลุคที่มันมีความต้องไปลุยซะหน่อยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคู่นี้ก็โอเคเลยผมว่าดีไซน์อะไรเขาก็สวยแปลกตาดีนะฮะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากๆสำหรับโฮก้าสปีดโลเฟอร์แล้วก็สุดท้ายใครที่เน้นตัวท็อปก็ต้องมาตัวนี้เลย Wave Prophecy Mock นะฮะของ Mizuno มีพื้นเวฟเป็น Infinity Wave เลยเนี่ยมันจะเต็มทั้งแผ่นเลยแล้วก็ตัวยางข้างล่างครับมันจะเป็นเทคโนโลยี X10 มันจะค่อนข้างมีความทนทานกว่าพื้นยางทั่วๆไปแล้วก็ดีไซน์ผมว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันไม่แพ้กับเจ้าโฮก้าเลยเรื่องดีไซน์ผมยกให้2รุ่นนี้ที่ทำออกมาได้แบบมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างมากๆฮะ 1906L ก็โอเคนะดีไซน์ผมว่าไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็จะมีความเป็น 1906 แบบชัดมากๆเนาะซึ่งมันก็เป็นคอนเซปต์ของเขาอยู่แหละดีไซน์ที่คิดว่าน้อยที่สุดก็คือ Vans เนาะก็ไม่ได้ดีไซน์อะไรแบบหวือหวามากก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าสนิเกอร์ที่มันใกล้เคียงโลเฟอร์ดูเป็นโลเฟอร์มากที่สุดแล้วก็ดูใส่เป็นทางการได้มากที่สุดผมว่าก็เป็นตัว Vans นี่แหละฮะที่มันจะแบบดูเนียนมากๆเลยใส่ไปงานอะไรเงี้ยผมว่าคนดูไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดรุ่นพวกเนี้ยโฮก้ามิซูโน่หรือว่า New Balance มันจะค่อนข้างมีความแบบสปอร์ตนิดนึงนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกันของแต่ละคนครับผมคำถามที่ผมคิดว่าทุกคนจะต้องถามคู่ไหนใส่เดินสบายที่สุดเอาใส่เดินก่อนนะใส่เดินผมให้ Wave Prophecy Box สบายที่สุดรองลงมาก็จะเป็นเจ้าโฮก้าสปีดโลเฟอร์คือไม่มีความโค้งครับมันซัพพอร์ตกับการเดินแล้วก็รองลงมาผมกับให้แวนมากกว่าถึงจะราคาถูกกว่าแต่ผมว่าใส่เดินสบายกว่าใส่ลำบากสุดเลยก็คือเนี่ยแหละฮะNew Balance ผมว่าด้วยความที่ส้นมันจะหลุดอยู่ตลอดเวลาเดินผมว่าลำบากที่สุดเลยแล้วก็อีกคำถามนึงที่คิดว่าทุกคนน่าจะถามแน่นอนคือแล้วคู่ไหนใส่ยืนได้ดีที่สุดยืนเฉยๆเลยเนี่ยก็ยังคงให้ Prophecy Mock มันดูสูงนะแต่ว่าพื้นมันค่อนข้างหนาครับมันจะมีความโค้งเชิดตรงปลายเท้านิดนึงแต่ตรงส้นมันค่อนข้างเสถียรดีเลยรองลงมาผมให้เป็น Vans ละกันเพราะว่าด้วยความที่พื้นแบนผมว่ายืนมันค่อนข้างโอเคเนาะเพราะว่าเท้าเราไม่ได้แบบต้องยกอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็รองลงมาอีกก็ต้องเป็น New Balance1906L แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวโฮก้าที่ผมคิดว่ายืนนานๆเนี่ย
เมื่อยที่สุดเลยเนาะมันโค้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยฮะทำให้มันไม่มีจุดที่แบบเท้าเราจะนิ่งได้อะถ้าทิ้งน้ำหนักมาข้างหลังมันก็จะเชิดเนาะไปข้างหน้ามันก็จะล้มไปนะฮะก็ประมาณนี้ฮะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็มาทิ้งไว้ได้นะครับเผื่อมีอะไรที่ตกหล่นไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบหรือว่าใครใส่คู่ไหนแล้วมีประสบการณ์อื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้เช่นกันเนาะเพื่อเป็นข้อมูลแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะฮะเขามาดูคอมเมนต์ก็จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากหลายๆท่านเนาะได้มาแชร์ประสบการณ์ในการใส่กันเรื่องรองเท้าเนี่ยผมพูดอยู่เสมอเนาะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การใส่ความชอบของแต่ละคนบุคลิกของเท้าการใช้งานอะไรเงี้ยแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันครับก็เลือกใช้ให้ตรงกับความต้องการของเราแล้วกันเนาะมันถึงจะได้แบบมีประสิทธิภาพที่สุดฮะในการใส่รองเท้าขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามชมกันมาก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะหรือช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก็จะขอบคุณมากๆเช่นกันครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ